วันนี้เราจะไม่เปิดคลิปด้วยคำว่าทุกคนน่าจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินเรื่องราวนี้เพราะว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้มันไม่ใช่ทุกคนแน่ๆที่รู้จักซึ่งแม้แต่เราเองก็ยังต้องนึกแป๊บนึงก่อนเลยว่าเราเคยเห็นสิ่งนี้ที่ไหนกันนะเราเคยเห็นสิ่งนี้ในการ์ตูนสมัยเด็กๆนี่นาซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้ชนิดหนึ่งมีรูปร่างเป็นชายแก่ตัวเล็กไว้คราวแต่งสูทสีเขียวแล้วก็ใส่หมวกทรงสูงสีเขียวใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพูดจากนิทานพื้นบ้านของประเทศไอร์แลนด์ที่มีชื่อว่า Leprechaun กันว่าถึงขนาดที่ EU ออกกฎคุ้มครองเนี่ยแสดงว่าพวกเขามีตัวตนจริงๆใช่ไหมนะถึงแม้ทุกคนจะไม่ได้สงสัยเรื่องนี้แต่เราสงสัยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะพาไปหาคำตอบกันดีๆค่ะอันดับแรกก่อนที่เราจะไปเจาะกันที่ตัวของ Leprechaun เราก็จะต้องขอเกริ่นเกี่ยวกับที่มาก่อนนะคะ Leprechaun เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนิทานพื้นบ้านของไอร์แลนด์ซึ่งไอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นคนละที่กับไอซ์แลนด์และเป็นคนละคำกับไอแลนด์ที่แปลว่าเกาะนะคะไอร์แลนด์เป็นประเทศหนึ่งในยุโรปอยู่ใกล้กับเกาะบริเตนที่มีอังกฤษสกอตแลนด์แล้วก็เวลส์อยู่มากๆเลยและประเทศไอร์แลนด์ก็ยังมีไอร์แลนด์เหนืออยู่ข้างบนเขานะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของ United Kingdom อีกด้วยส่วนไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่อยู่บริเวณนอร์ดิกชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไอซ์ก็คือน้ำแข็งนะคะเป็นประเทศที่ได้รับคำนิยามว่าเป็น the land of ice and fire หรือว่าดินแดนแห่งน้ำแข็งและไฟนะคะก็เพราะว่ามีภูเขาไฟอยู่นั่นเองส่วนคำว่า island นั้นออกเสียงโดยไม่มีตัว s นะคะก็คือ island สระไอนะไม่ใช่สระอีใครออกเสียง Island นะไปเริ่มใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะและคำนี้ก็แปลว่าเกาะค่ะอย่างเช่นสมุย island ก็คือเกาะสมุยเป็นต้นค่ะโอ้ยอยากพูดนานแล้วเรื่องนี้ถ้าทุกคนเข้าใจความแตกต่างระหว่าง3คำนี้แล้วเราก็ไปต่อกันเลยค่ะและประกอบในนิทานพื้นบ้านของชาวไอริชจะเป็นพูดชนิดหนึ่งมีรูปร่างเป็นชายแก่ตัวเล็กๆที่สวมหมวกปีกเปิดแบบในรูปนี้และสวมผ้ากันเปื้อนหนังไว้ด้วยซึ่งคำว่า leprechaun เนี่ยมาจากภาษาไอริชโบราณคำว่า luchaben ซึ่งมีความหมายว่า little body หรือว่ารูปร่างเล็กนั่นเองค่ะชาว leprechaun ค่อนข้างจะรักสันโดษอยู่แล้วตามธรรมชาติก็เลยมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลผู้คนและชอบทำรองเท้าซึ่งก็คือแค่ชอบทำรองเท้าแบบซ่อมรองเท้าของตัวเองนะคะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพช่างรองเท้าเพราะว่าพวกเขามักจะวิ่งไปที่นั่นที่นี่กันบ่อยๆทำให้รองเท้าขาดพังได้ง่ายค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะรักสันโดษเพียงใดการต่อค้อนลงตะปูเพื่อทำรองเท้าก็ทรยศพวกเขาอยู่ดีเพราะว่ามันเสียงดังจนมนุษย์ได้ยินได้นั่นเองค่ะนอกจากนี้ยังว่ากันว่าชาวเลปรคอนมักจะมีทองไว้ในครอบครองซึ่งก็มีประโยชน์หากพวกเขาถูกจับหรือว่าถูกข่มขู่พวกเขาก็จะเอาทองที่ซ่อนไว้เนี่ยออกมาให้ผู้ที่จับเขาเห็นเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจแล้วพวกเขาก็จะรีบหลบหนีไปในช่วงเวลานั้นนั่นเองค่ะหรือว่าบางแหล่งก็จะบอกว่าพวกเขาจะให้พรวิเศษบ้างเสกให้คนเหล่านั้นร่ำรวยบ้างเป็นข้อแลกเปลี่ยนค่ะในยุคถัดมาก็ว่ากันว่าพวกเขามักจะซ่อนหม้อที่เต็มไปด้วยทองคำไว้ที่สุดสายปลายรุ้งนะคะซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายแบบโดยรวมนะคะเพราะว่าเลปรคอนในแต่ละยุคก็จะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะอย่างเรื่องเล่าเกี่ยวกับเลปรคอนในยุคแรกนั้นย้อนกลับไปในสมัยยุคกลางในเรื่องที่ชื่อว่า The Adventure of Fergus Son of Letty นะคะหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือการผจญภัยของเฟอร์กัสบุตรแห่งเลตีโดยในเรื่องก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่พูดถึงเฟอร์กัสว่าเขาได้พลอยหลับไปที่ชายหาดแห่งหนึ่งและตื่นขึ้นมาพบว่าเฮ้ยเขากำลังถูกลากลงทะเลโดยเลปรคอน3ตนเฟอร์กัสนะคะไม่รอช้ารีบเข้าจับเจ้าโจรลักพาตัวทั้ง3ตนแต่ว่าภายหลังเจ้าเลปรคอนทั้ง3ก็ได้มอบพร3ประการให้กับเฟอร์กัสเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระก็ตรงกับที่เขาบอกว่าเลปรคอนมีนิสัยซุกซนแล้วก็ชอบก่อกวนคนอื่นนะคะว่าแต่เองไปลากเขาลงทะเลก่อนทำไมเล่าว่าแต่พูดมาสักพักแล้วไหนอะทองไหนอะชุดเขียวคือก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะพบเจอกันแถบไหนนะคะการแต่งกายก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างบางก็ว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เหมือนชายแก่ร่างเล็กไว้คราวใส่เสื้อโค้ทและหมวกเขียวบางก็ว่าจริงๆแล้วชุดของเลปรคอนนะคะเป็นสีแดงแต่ว่ากันว่าการแต่งตัวแบบที่เราจะคุ้นๆกันเนี่ยว่าใส่หมวกเขียวทรงสูงปีกกว้างสูทเขียวคราวส้มมันเป็นภาพจำที่สร้างขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่19นี้นั่นเองนะคะเพราะว่าสีเขียวว่าเป็นสีประจำชาติของไอร์แลนด์ส่วนหมวกกับชุดก็มาจากเครื่องแต่งกายของชาวไอริชที่ยังใส่กันในช่วงนั้นค่ะทีนี้จากนิทานพื้นบ้านเนี่ยมันไปถึง EU ได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปในคศ1989หรือว่าพศ2532นะคะมีนักธุรกิจผู้หนึ่งนามว่าพี่เจโอแฮร์เขากำลังใช้เวลาช่วงเช้ายามอาทิตย์ขึ้นของเขาเนี่ยดูแลเหล่าดอกไม้ที่บริเวณภูเขาคาร์ลิงฟอร์ดนะคะก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงแหลมร้องลั่นมาจากทางบ่อน้ำด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นใครเป็นเจ้าของเสียงกันคุณพี่เจก็เลยตัดสินใจเดินตามหาที่มาของเสียงและเขาก็คงไม่ได้คาดว่าจะเห็นภาพนี้ค่ะนั่นก็คือรอยไหม้บนพื้นข้างๆรอยนั้นมีโครงกระดูกหมวก
แจ็คเก็ตและกางเกงอยู่โดยทั้งหมดนั้นมีขนาดเล็กกว่าคนปกติมากแถมในกระเป๋ากางเกงยังมีเหรียญทองอยู่อีก4 เหรียญเขารู้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เขาพบเป็นของเลปรคอนค่ะเขาตัดสินใจนำชุดจิ๋วที่เขาพบไปตั้งแสดงอยู่ที่ PJ's Pub ใน Carlingford โดยมีชื่อว่า The Naked Leprechaun หรือว่าเจ้าเลปรคอนลอนจอนนั่นเองแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญทองทั้ง4 เหรียญนั้นนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตั้งโชว์อยู่เวลาต่อมาคนมากมายมาที่ผับนี้เพื่อที่จะยนต์ชมชุดของเลปรคอนด้วยตาตัวเองและหลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นของจริงทว่าคุณเควินวูดส์เพื่อนสนิทของคุณพีเจเองกลับไม่เชื่อจนกระทั่งคุณพีเจได้จากโลกนี้ไปหลายปีต่อมาขณะที่เควินกำลังซ่อมกำแพงอยู่ในผับนี้เขาก็ได้พบกับกระเป๋าหนังเก่าๆนะคะถูกซ่อนอยู่ในกำแพงที่เขาซ่อมอยู่นั่นแหละและเมื่อเปิดกระเป๋าออกมาเขาก็พบกับเหรียญทองทั้ง4 เหรียญที่เราได้เล่าว่ามันหายไปค่ะซึ่งอันเนี้ยคาดว่าคุณพีเจได้ทิ้งเอาไว้โดยหวังว่าสักวันหนึ่งเพื่อนๆของเขาจะมาเจอณตอนนั้นเองเควินไม่รู้เลยว่าการพบเหรียญทองนี้จะพาตัวเขาไปใกล้ชิดกับเลปรคอนมากยิ่งขึ้นวันหนึ่งขณะที่คุณเควินกำลังเดินเล่นกับเจ้าตูบของเขาที่บริเวณภูเขาคาร์ลิงฟอร์ดเขาก็เห็นเลปรคอน3 ตนกำลังนั่งอยู่บนหินพูดคุยกันอย่างออกรถไม่ได้สนใจเควินกับหมาของเขาเลยซึ่งในขณะนั้นนะคะคุณเควินกับหมาของเขาก็ได้เหมือนถูกสะกดไว้ให้อยู่นิ่งขยับไม่ได้เลยต่อเมื่อเลปรคอนทั้ง3หายไปเท่านั้นเขาและเจ้าตูบจึงสามารถขยับตัวได้และเมื่อเขากลับมาที่บ้านก็ต้องมาสดับรับฟังเสียงบ่นจากภรรยาว่าอยู่หายไปไหนมาทั้งวันเขาก็ตอบไปว่าเฮ้ยเขาออกไปแค่1.5 ชั่วโมงเองนะ1.5 ชั่วโมงบ้านใครนี่มัน2 ทุ่มแล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟังนะคะแต่ว่าเธอก็ไม่เชื่อทั้งสองก็เลยไม่ได้พูดถึงเลปรคอนกันอีกเลยตัวเควินเองหลังจากที่ได้เห็นเลปรคอนด้วยตาตัวเองก็ได้เชื่อในตัวตนของพวกเขาแล้วคุณเควินได้รวบรวมกลุ่มคนที่มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันยื่นเรื่องถึง EU เพื่อที่จะปกป้องพื้นที่แล้วก็เหล่าพูดนี้ไว้เพราะว่าเขาติดต่อกับพวกเลปรคอนได้แล้วก็มีเลปรคอนอีกทั้งหมด236 ชีวิตในแถบ Formarton at Slate Rock ในไอร์แลนด์แล้วเขากับกลุ่มนะคะก็ต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องถึงเกือบ8 ปีนะคะกว่า EU จะยอมช่วยปกป้องเหล่าคนตัวจิ๋วในปี 2009 โดยบริเวณที่เป็นเขตอนุรักษ์นี่ชื่อว่า The Sleaford Loop ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ไม้สัตว์ต่างๆรวมถึงเจ้าผู้ตัวจิ๋วของพวกเราด้วยนะคะแต่ว่าการที่มีผู้คนมาเยี่ยมชมสถานที่ในอีกแง่นึงมันก็ทำให้ธรรมชาติถูกรุกรานด้วยซึ่งเอาจริงๆถ้าเป็นบริเวณที่มีความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันก็สมควรแก่การอนุรักษ์ไว้แหละไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามกลุ่มคนเหล่านี้นะคะนอกจากจะช่วยกันอนุรักษ์ปกป้องเหล่าเลปรคอนแล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้าผู้ตัวจิ๋วพวกนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตามล่าหาเลปรคอนซึ่งก็จัดขึ้นในทุกๆปีที่บริเวณเขตอนุรักษ์ก็น่าสนุกนะคะจริงๆเราก็อยากไปร่วมอยู่ด้วยเหมือนกันแถมยังมีถ้ำที่เป็นที่อาศัยของพวกเลปรคอนอยู่ใต้ดินด้วยซึ่งเลปรคอนที่คุณเควินเขาได้พูดคุยด้วยก็ได้ยินยอมเปิดเผยพื้นที่ส่วนนี้ให้ค่ะส่วนถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงคุยกับเลปรคอนได้มันไม่ใช่คนละภาษาคนละสปีชีส์คนละอะไรกันเหรอก็คือมีช่วงเวลาหลังจากนั้นที่เควินได้พบกับเลปรคอนอีกครั้งนะคะเขาก็ได้พูดคุยแล้วก็ค้นพบว่าที่จริงแล้วที่พีเจเพื่อนรักของเขาได้ไปพบพันกับชุดของเลปรคอนมันเป็นความตั้งใจที่จะแสดงตัวตนให้มนุษย์รู้ว่าพวกเขามีอยู่จริงๆก็คือจัดฉากอะไรค่ะ จัดฉากให้มนุษย์ไปเจอเนาะและเหรียญทองที่ได้ทิ้งไว้ก็เป็นของวิเศษที่จะทำให้เขาสามารถมองเห็นแล้วก็สื่อสารกับเลปรคอนได้ค่ะสรุปจากข้อมูลที่เราได้เล่ามานะคะเราคิดว่าไม่ว่าพวกเลปรคอนจะมีตัวตนจริงหรือไม่แต่บริเวณนั้นก็ควรค่าแก่การปกปักรักษาไว้โดย EU และทุกคนอยู่ดีค่ะเราเองก็เคยไปไอร์แลนด์เหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนนั้นมีวีซ่าเหลืออยู่แค่3 วันก็เลยได้ไปอยู่ในดับลินไม่ได้ไปไหนเลยถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็อยากจะไปแถวภูเขาคาร์ลิงฟอร์ดดูบ้างเผื่อว่าเลปรคอนบางตนอาจจะใจดีโผล่หน้ามาให้เราเห็นก็ได้เพื่อนๆคนไหนเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องนี้ก็สามารถแบ่งปันกันได้นะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาหาคำตอบกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ